บี่นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปเช็คอินถ่ายรูปกันที่ลานปืนดำซึ่งเป็นเหมือนแบบไอคอนิกของเมืองกระบี่เลยเป็นปูดำตัวเบลอเลยค่ะ